รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลำพูนประจำเดือนสิงหาคม 2567 เศรษฐกิจจังหวัดลำพูนขยายตัวร้อยละ 15.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเครื่องชี้ด้านอุปทานที่มีการขยายตัวจากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมที่ขยายตัวร้อยละ 34.1 เป็นสำคัญ ตามปริมาณผลผลิตของมะม่วง ลำไย และสุกรที่เพิ่มขึ้น จากอุปสงค์การบริโภคที่มีอย่างต่อเนื่องทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ ประกอบกับมีปัจจัยสนับสนุนทั้งความต้องการบริโภคและการแปรรูป ด้านดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 7.6 สะท้อนจากการขยายตัวของทุนจดทะเบียนของโรงงานอุตสาหกรรม ยอดการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดอุตสาหกรรม และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม สอดรับกับการขยายตัวในภาคการผลิตและการส่งออกที่มีแนวโน้มขยายตัว ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคบริการในเดือนนี้หดตัวร้อยละลบ 2.9 สะท้อนจากยอดขายสินค้าทั้งปลีกและส่งและผลการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคารที่หดตัวจากแรงกดดันของภาวะการแข่งขันที่สูงอย่างต่อเนื่องรวมถึงต้นทุนสินค้าและค่าขนส่งที่ปรับเพิ่มขึ้นประกอบกับกำลังซื้อของภาคประชาชนที่ลดลงจากค่าครองชีพที่มีแนวโน้มปรับสูงขึ้นเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ 13.9 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐที่ขยายตัวร้อยละ 22.8 ตามการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนที่ขยายตัวร้อยละ 78.9 จากการเร่งรัดเบิกจ่ายงบลงทุนเป็นสำคัญด้านดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 5.3 จากการขยายตัวของจำนวนรถยนต์พาณิชย์จดทะเบียนใหม่พื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวมและสินเชื่อเพื่อการลงทุนซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการลงทุนภาครัฐที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากสามารถเบิกจ่ายได้ดีขึ้นและได้แรงหนุนจากภาคการส่งออกที่ขยายตัวขณะที่ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนในเดือนนี้หดตัวร้อยละลบ 0.3 สะท้อนจากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ที่หดตัวร้อยละลบ 19.6 เป็นสำคัญเนื่องจากเศรษฐกิจโดยรวมยังคงฟื้นตัวช้าและความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคด้านการเงินสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงินในเดือนนี้มีปริมาณเงินฝากรวมหดตัวร้อยละลบ 0.1 ในขณะที่ด้านปริมาณสินเชื่อรวมหดตัวร้อยละลบ 1.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อของจังหวัดลำพูนขยายตัวที่ร้อยละ 1.3 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนด้านการจ้างงานภาพรวมขยายตัวตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศโดยในเดือนสิงหาคม 2567 การจ้างงานในจังหวัดลำพูนมีการขยายตัวในอัตราร้อยละ 3.4